สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เป้มีสูตรแพนเค้กในไมโครเวฟมาฝากนะคะสูตรนี้เป็นสูตรแพนเค้กค่ะเป็นสูตรวีแกนนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้แป้งขาวนะคะเพราะว่าเป้ลองทำมาหลายแป้งแล้วค่ะก็คิดว่าแป้งขาวเนี่ยน่าจะเหมาะกับสูตรนี้ที่สุดนะคะพอดีช่วงนี้เตาอบที่บ้านเสียก็จะมีเมนูที่ทำจากไมโครเวฟบ่อยหน่อยนะคะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะใส่แป้งขาวลงไปนะคะจากนั้นก็จะตามด้วยสารให้ความหวานนะคะวันนี้สารให้ความหวานวันนี้ที่เป้ใช้ก็คือตัวนี้เลยนะคะนัน GMO ค่ะแล้วก็0 แคลอรี่นะคะก็เพื่อนๆสามารถใส่สารให้ความหวานชนิดใดก็ได้นะคะพอดีน้ำตาลหล่อฮังก๊วยหมดก็เลยใช้ตัวนี้แทนอร่อยเหมือนกันนะคะจากนั้นก็จะคนส่วนผสมทั้ง2 อย่างให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆคะสูตรนี้ส่วนผสมน้อยจริงๆค่ะแล้วก็รสชาติดีมากๆด้วยนะคะหลังจากนั้นก็จะใส่นมแอลมอนด์ลงไปนะคะช้อนที่เป้ใช้วันนี้เป็นช้อน2ช้อนโต๊ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะใส่นมทั้งหมด4ช้อนนะคะตามด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะแล้วก็โรยเกลือเล็กน้อยนะคะเกลือชมพูนะคะจากนั้นก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ส่วนผสมมีเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆน้อยมากๆแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากทานแพนเค้กนะคะแต่ว่าไม่อยากทำในเตานะคะแล้วก็ไม่อยากวุ่นวายในขั้นตอนการทำนะคะก็ไมโครเวฟแบบนี้นะคะก็จะได้แพนเค้กอร่อยๆนะคะในถ้วยแบบนี้นะคะก็สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเคล็ดลับคือเพื่อนๆห้ามคนแป้งจนเหนียวเกินไปนะคะให้คนแป้งให้พอเข้ากันก็พอนะคะเพราะว่ายิ่งคนแป้งเหนียวเท่าไหร่เนี่ยตัวแพนเค้กเนี่ยเขาก็จะไม่นุ่มนะคะจากนั้นก็จะไมโครเวฟแค่1 นาทีเองนะคะเราก็จะได้แพนเค้กหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นก็จะแต่งหน้าด้วยกล้วยหอมนะคะ จากนั้นก็จะทาหน้าแพนเค้กด้วยเนยวีแกนนะคะถ้าเพื่อนๆหาเนยวีแกนไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทานวีแกนก็ใช้เนยอะไรก็ได้นะคะจากนั้นก็โรยหน้าด้วยเมเปิลไซรัปค่ะก็จะได้แพนเค้กง่ายๆในถ้วยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจะแต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่หรือว่าจะใส่บลูเบอรี่หรือว่าจะใส่เนยถั่วอะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมีนะคะส่วนตัวเป้วันนี้ก็จะเพิ่มบลูเบอรี่ลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็มาดู texture ข้างในแพนเค้กไมโครเวฟกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆคะแป้งนุ่มมากเลยนะคะอย่างที่เป้บอกเป้พยายามลองทำหลายครั้งมากแล้วนะคะแล้วก็ใช้แป้งหลายอย่างแล้วด้วยก็มาลงเอยกับแป้งขาวเนี่ยค่ะก็เพื่อนๆก็สามารถดัดแปลงได้นะคะเนี่ยค่ะตัวข้างในแป้งก็นุ่มมากๆนะคะขอโทษด้วยนะคะเสียงน้องหมาเห่า ก่อนจากกันไปวันนี้เป้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆอยู่ท้ายคลิปนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีวันที่ดีนะคะมาดูเคล็ดลับดีๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะใครที่มีกรรไกรตัดเล็บแบบนี้นะคะแล้วกรรไกรตัดเล็บเนี่ยเริ่มที่จะไม่คมตัดเล็บไม่ค่อยดีนะคะวันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากค่ะทำยังไงนะคะให้กรรไกรตัดเล็บของเราเนี่ยกลับมาตัดได้ดีเหมือนเดิมเหมือนตอนซื้อมาตอนแรกเลยนะคะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะนำอลูมิเนียมฟอยล์นะคะมาพับทบกันแบบนี้นะคะให้ความหนานะคะพอที่กรรไกรตัดเล็บของเราเนี่ยสามารถสอดเข้าไปแล้วก็ตัดอลูมิเนียมฟอยล์นะคะเราก็จะทำการตัดแบบนี้เลยนะคะตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าเราจะรู้สึกถึงความคมของกรรไกรตัดเล็บนะคะเห็นไหมคะตอนตัดแรกๆเนี่ยกรรไกรตัดเล็บก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะก็ต้องออกแรงกดกันนิดหน่อยนะคะแต่เดี๋ยวพอตัดไปเรื่อยๆค่ะเขาก็จะเริ่มคมขึ้นค่ะแล้วก็จะเห็นว่าตัดง่ายขึ้นนะคะยิ่งตัดนะคะเขาก็จะยิ่งคมขึ้นนะคะในวิดีโอเป้ก็จะตัดทั้งหมดเลยนะคะทั้ง4ด้านเลยนะก็ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะก็จะเริ่มตัดง่ายขึ้นแล้วค่ะแค่ตัดลงไปครั้งแรกนี่ก็เข้าแล้วนะคะจากนั้นมาลองตัดเล็บกันเลยค่ะก็มีความรู้สึกว่าคมเลยนะคะเพื่อนๆก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะมีแค่อ
ลูมิเนียมฟลอยด์แบบนี้นะคะ เราก็สามารถทำกรรไกรตัดเล็บของเราเนี่ยให้กลับมาคมเหมือนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ โยนกรรไกรตัดเล็บอันเก่าทิ้งไปนะคะ ลองวิธีนี้ดูก่อนนะคะเผื่อจะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยประหยัดเงินด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ